นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกการ reaction นะผมวันนี้กับพี่แฮมนะครับกับฝึกงานเทอมนี้รักพี่ได้ไหมตอนจบนะครับผม EP 22แล้วนะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าพี่เจนนะครับผมกับน้องไรอันจะหวานกันแค่ไหนในตอนจบนะครับผมแต่ดูเลยก่อนอื่นเลยขอบคุณนะครับผมทาง GMTV นะครับผมที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับดูกันเลยครับผมกับ EP 22ครับผมจะเทรนนีฝึกงานเทอมนี้รักพี่ได้ไหมครับตอนจบแล้วไปเลยคบกันยังแต่มึงคุยโทรศัพท์กันเป็นชั่วโมงแล้วบอกคิดถึงอีกนะคุยไปเรื่อยๆอ่ะพี่เขาไม่ได้บอกว่าชอบหรือไม่ชอบไหนบอกพี่ซิว่าเป็นอะไรครับพี่ก็รู้ว่าผมชอบพี่อ่ะแต่ผมไม่รู้เลยว่าพี่คิดยังไงที่บอกว่าชอบพี่อ่ะแน่ใจแล้วใช่ไหมถ้าไม่แน่ใจอ่ะผมไม่พูดหรอกคบกับพี่นะทำไมวันนั้นพี่ถึงเลือกนายทำไมพี่ไม่เลือกผมพี่รู้ไหมว่าวันที่พี่ไม่ได้เลือกผมอ่ะผมไม่กล้าคิดไม่กล้าฝันอะไรอีกเลยพี่รู้ปะมะรืนนี้ก็มีถ่าย MV มาลองมาช่วยกันไหมล่ะจะ30แล้วนะเจนทำตามใจตัวเองได้แล้วแต่ถ้ามึงอยากเริ่มทำตามฝันจริงๆเมื่อไหร่อ่ะมาเริ่มที่นี่ได้เลยไม่ว่าพี่จะทำอะไรเราสองคนยังเหมือนเดิมไหมเจนมึงเห็นนี่ยังเป็นงานน้องฝึกงานในทีมเราไม่ใช่เหรอไปอยู่นี้ได้ไงอ่ะแล้วที่มึงลาไปอยู่ไอ้นายที่แล้วไปทำอะไรคุณเจ๊ทำไมแม่งทำอย่างนี้วะไอเดียเราไม่ใช่เหรอแม่งก๊อปไปทั้งดุ้นเลยอ่ะสวัสดีค่ะคุณใบหม่อนพอดีว่าจอยเอาของมาให้พี่โจอะค่ะนี่ค่ะอุ๊ยชอบไหมคะ
ทีเซอร์ MV เนี้ย เห็นว่าคุณเจนมาช่วยด้วยนะคะเนี่ยแต่ว่าคุณเจนย้ายไปเป็นผู้กำกับของเฮาส์ของคุณนายตั้งแต่เมื่อไหร่เหรอคะ เพิ่งเจอเมื่อวันศุกร์ที่แล้วเองอะค่ะ เสียดายย้ายไปแล้วหนูป้าจริง เสียดายเนาะ บันทึกฝึกงานตอนที่ 2 Internship Diary วันนี้เขาฉายตอนจบกันในโรงนะมันต้องเป็นตอนที่แบบว่าฮือฮากรีดกราดอ่ะ รอดู อย่าคาดหวังเยอะ กินซะหน่อยสิ เดี๋ยวก็อื่นหมดหรอก จริงป้ากูนะ ถ้าลูกค้าสั่งแล้วไม่ยอมกินจนเส้นอื่นแบบเนี้ยเขาไม่ให้กินจริงด้วย ขอทำใหม่ ยอมขาดทุนดีกว่าให้ลูกค้ากินเส้นอื่น นี่บ้านเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวจริงเหรอนึกว่าพูดเล่น จริงดิ แล้วกูจะหลอกเพื่อ พี่สาวกูนะ ชื่อเกี้ยมอี เส้นทางบ้าน แล้วมึงอะทำไมชื่อป๋า หรือจริงๆแล้วมึงไม่ได้ชื่อป๋า มึงชื่ออะไร บอกมา ชื่อกูมันตลกอะไม่ต้องรู้หรอก บอกมาเถอะ ยิ่งตลกยิ่งดี ชื่ออะไรนะ กูชื่อบักอือ บักอือ ขำมันใหญ่นะพวกมึงอ่ะ มึงไม่ต้องขำกันเลย บักอื่นแปลว่าฟักทองเว้ย แม่กูชอบกินเนี่ยกินได้ดิ สวัสดีครับดีครับ นี่เขาเมาส์กันทั้งออฟฟิศเลยนะเรื่องอีเจนอะมันยังไงกันแน่เล่าด่วน ตกลงมันเอางานพวกแกไปขายให้เฮาอื่นจริงเหรอ คือเฮาแฟนเก่ามันด้วยใช่ปะนี่มันไม่มาทำงาน2-3 วันแล้วใช่ไหมไม่เจอที่ออฟฟิศเลยอะหรือว่ามันกลับไปคบกับไอ้นายวะ มันขโมยงานใครอะงานของแกเหรอพายหรือไลอ้อนหรือใครมึงแซบเรื่องพี่เจนอะเห็นว่าไปขโมยงานเด็กฝึกงานด้วย เชี่ยการเนอะเราจะทำงานต่อได้ปะวะ ผมจะรอฟังพี่คนเดียว จะไม่ฟังใครทั้งนั้น กลับมาอธิบายให้ฟังหน่อยนะ ตอบหน่อยได้ไหม ผมรออยู่นะพี่เจน ลุงรู้ป่ะพี่เจนขี้ฉาตายอิจฉาในตัวเรื่องนายไปช่วยกำกับแล้วตอนทำงานนะไม่ติ้งอย่างซัดคิดว่าเด็กพี่โจทำอะไรก็ได้ดิ กูว่าถ้าเป็นพี่โจ้นะพี่บอลแม่งรู้ไปต่อยหน้านานแล้วอะ เรื่องจริงเป็นยังไงยังไม่รู้เลย พี่อย่ามาพูดมั่วๆกันเลยดีกว่าครับ นี่ชื่อน้องฝึกงานแผนกกำกับปะอ๋อที่มีเจนพี่เลี้ยงดิ อย่าไปอินมากเลยน้อง พี่เลี้ยงอะไอ้เจมส์มันก็ทำไปตามหน้าที่แหละ ถ้ามันไม่ทำมันก็โดนด่าไง แล้วอีกอย่างนะ พี่ยินมาว่า ตอนนี้ไอ้เจมส์ลาออกแล้วพี่ดาบอกมา ตายแล้ว ไม่บอกเราก่อนด้วย วันสุดท้ายของการฝึกงาน แล้วไอ้เต้ไอ้บะหมี่อะ
ไปก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวเราเก็บงานอีกนิดนึงก็เสร็จแล้วไม่น่าเกินครึ่งชั่วโมงอะ อ่า ไม่เป็นไรเรารอได้เต้ทำงานไปเถอะเอ้าเสร็จแล้วเหรอ ยังไม่เสร็จอะช่างแม่งค่อยมาทำต่อคืนนี้ก็ได้ เต้นั่งทำงานก็ได้นะ เราไม่เป็นไรจริง เรารู้ว่าเธอรอได้ ต่อไปเนี้ย มีอะไรก็บอกกันตรงๆได้เลยนะ เราอยากทำให้เธอทุกอย่างเลย น้ำหมูวันนั้นในพายแม่งยังดุเลยปอกมึงคนไม่เป็นอ่ะมันจะนั่งบีบแต่มือม่วงอ่ะ ปอกเก่งแล้วนะเดี๋ยวนี้อ่ะ ไปเอามาเหอะ จะปอกให้กินสัก10 โล พูดแล้วนะ ๆพี่ป๋าร้องเพลงคนเดียวได้ยังไงขอร้องเพลงมันโอ๊ย ได้แค่นี้ก็ดีแล้วนะ ฉันชอบพี่ฝ่ายบัญชีมาก โอ้ยแฟนมึงโคตรเฟี้ยเลยไว้เต้ อยู่กันมาได้ไงวะเต้ เฮ้ยไปเต้นกับเพื่อนดิไปเต้นดิไปเถอะเจ้าแม่มึงม่วงเข้าสิงจะปอกสักกี่โลเนี่ย นี่ไปเต้นกันไปยู แบบนี้ฉันชอบก็ช่วยแล้วจบที่ฉันด้วยอีกน้องก็ไม่ช่วยให้ฉันลืมเธอ เลี้ยงโดยพี่กระเทย กับเธอนั้นน่ารักจริงใจละลายแต่แป๊บเดียวแล้วเธอก็หาย มึง มาใหญ่ กูนะ กูไม่เคยมีเพื่อนที่จริงใจกับกูเท่ามึงเลยเว้ย ขอบคุณมึงจริงๆนะที่เกิดมาเป็นเพื่อนกู ไม่ร้องนะมึงนอกจากเต้นะ คนเดียวที่กูจะตายแทนได้อะมีแต่มึงนะเว้ยเพื่อนกูก็จะตายแทนมึงเหมือนกันไม่ร้องนะมึงไม่อย่าร้อง เดียวแล้วเธอก็หายเดือดร้อนไม่รักก็บอกมาใหญ่ใส่ไม่ดี เอาไม่ขอไม่ด้วยไม่ โทษครับ อ้าวอุ๊ยขอโทษอ้าวพี่โจไปไหนเนี่ยใครเห็นพี่โจมั่งน่ะพี่โจครับโจใครเห็นพี่โจมั่งพี่โจฮะเอาคุณไปทำไปแล้วนะพี่โจมาเป็นเกียรติพูดเลยถึงเด็กฝึกงานเขาหน่อย หมอนพูดไปเลยพูดเลย พี่โจขึ้นมาเถอะผู้ใหญ่ พูดไปก่อนเลย ขึ้นมาเถอะพูดให้มันจบไปแล้วเอาผมตบมือหน่อยตบมือหน่อย แม่หม่อนพูดก็เหมือนกันแหละ โอ้ย ก็ไงดีอะ ฝึกงานรุ่นนี้ก็ รวมแล้วก็5 คนเนาะจำได้เลยวันที่เจอกันครั้งแรก ก็ได้ข่าวเลยว่า ไม่ได้เรื่องสักคน
ทำไมถึงอยากฝึกงานที่นี่คะ หน้าที่หลักของน้องก็คือ Organize Food แล้วก็ซิงซาวแล้วถ้าเกิดมีคีย์กรีนเนี่ยน้องก็ต้องดูดสีเพื่อไกด์ให้ลูกค้าดูด้วยนะ ที่พี่พูดมาทั้งหมดเนี่ยเข้าใจใช่ปะ อ๋อพี่คือผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ผมทำได้ดีมากแล้วเวลาพี่ควานนะพี่ควานอย่างเงี้ยแล้วก็อย่าไปโดนเม็ดตรงกลางนะครับไม่งั้นเนื้อมันก็จะขาดอยู่ดีถ้าพี่ควานนี่ปุ๊บแล้วไม่โดนเม็ดตรงกลางมันจะสวยมากครับ อันนี้เป็นตอนที่ไปเทคคอร์สที่หลักสูตรของญี่ปุ่นค่ะ ตอนถ่ายซีนนี้นะคะ ยากมากเราต้องมาวางแผนกันว่าเราจะขึ้นไปบนเขานี้ยังไง อันนี้เป็นตอนที่ไปออกกองหนังสั้นที่ประเทศจีนค่ะ แล้วก็มีอันนี้ค่ะ อันนี้น่าสนใจมาก อันนี้คืองานที่หนูภูมิใจมาก จริงๆแล้วผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะว่า3 เดือนต่อมาเนี่ยทุกคนจะเก่งขึ้นไหมพี่แค่อยากให้ทุกคนได้เจอทางของตัวเองได้เห็นคุณค่าของตัวเองถ้านับจากวันนี้ไปมีใครมาบอกคุณว่าคุณทำไม่ได้หรือไม่เหมาะไม่ต้องไปเชื่อใครตัวคุณเองจะรู้จักตัวเองดีที่สุดวันนี้ผมบอกได้เลยว่าพวกคุณเก่งมากๆเรื่องของพี่เจนทำให้พี่โจเปลี่ยนไปขอบคุณสำหรับ3 เดือนที่ผ่านมาขอบคุณมากๆครับเขารู้ว่าเขาต้องพูดยังไงกับเด็กๆแต่เข้าใจนะ10 ปีไปคนทำงานมามันก็ต้องเปลี่ยนวิธีการคิดบ้างแหละมึงอะเก่งมากเดี๋ยวจะมีคนมารับไหมนะคนเนี้ยกลับบ้านดึกๆเดินๆอย่างเงี้ยป่าเดินดีๆรถจะมาแล้วเนี่ยไหนอะไปดูขนาดตัวโอ้ยเอ็นดูเอ๋เอ๋เอ๋หายไปตั้งหลายวันอยู่นี่มารับคืออะไรคืออะไรStop together yeah ป๋าตื่นป๋าถึงแล้วไอ้ป๋าอยู่ห้องไหนเนี่ยมีอะไรอยากจะถามพี่ไหมพี่หายไปไหนมาพี่ลาออกไปทำงานกับพี่นายจริงๆหรอเรื่องทำงานกับนายอ่ะพี่ไปทำพิชชิ่งแค่วันเดียวไม่ได้ตั้งใจจะกลับไปทำต่อส่วนเรื่อง MV พี่ว่าเราน่าจะเข้าใจผิดอยู่นะไอ้นายทำไมมึงทำแบบนี้วะจะโมโหอะไรขนาดนั้นวะปกติมันก็มีไอเดียเหลือๆแบบนี้ในคอมอยู่แล้วปะแต่มันไม่ใช่ไอเดียกูไงมึงต้องขอก่อนแค่เด็กฝึกงานมึงจะคิดมากทำไมมึงให้ค่าขนมไปก็จบแล้วปะน้องมันน่าจะดีใจนะเว้ยได้เห็นงานตัวเองออกมาเป็นรูปเป็นร่างแบบเนี้ยมึงนี่เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยนะคิดอยากจะทำอะไรก็ทำไม่สนว่าคนอื่นจะรู้สึกยังไงกูเคยคิดนะว่าตอนเราเลิกกันอย่างน้อยเราก็เป็นเพื่อนกันได้แต่กูเห็นมึงตอนนี้แล้วเนี่ยแม้แต่เพื่อนกูยังไม่อยากเป็นเลย
แล้วพี่จะไม่อธิบายให้คนอื่นเข้าใจเลยเหรอ จะปล่อยให้คนอื่นพูดมั่วๆแบบนี้เหรอ หรือว่าพี่ไม่โอเคกับพี่โจแล้วจริงๆอะ พี่รู้ไหมว่าวันที่พี่ไม่ได้เลือกผมอะผมไม่กล้าคิดไม่กล้าฝันอะไรอีกเลยพี่รู้ปะ เป็นเพราะกู หรือเป็นเพราะตัวมึงเอง มึงคิดดูดีนะ มึงอยากจะเป็นเงากูไปเรื่อยๆ หรือมึงอยากจะเป็นผู้กำกับจริงๆ พี่กับพี่โจไม่ได้ทะเลาะอะไรกันเลย พี่โจอยากให้พี่ออกไปเดินตามทางของตัวเองขอบคุณครับ เหมือนย้ำว่าพี่เก่งพอที่จะออกจากคอมฟอร์ตโซนได้แล้ว นอกจากพี่โจแล้วเนี่ย ก็มีเราเนี่ยแหละ ที่ทำให้พี่กลับมาอยากเป็นผู้กำกับ พี่จะลาออกไปเป็นผู้กำกับเหรอ ที่ไหนแต่ไม่ใช่ของนายแน่นอน ใบสมัครปริญญาโทสาขาภาพยนตร์เรียนต่อ พี่ต้องบินบอลลูนนี้อะ เมืองนอก ไม่ได้โกรธใช่ไหมที่พี่จะไป ไม่เป็นไรแล้วก็ต้องไปเรียนให้จบก่อนเหมือนกัน ผมเคยบอกพี่แล้วไงแล้วผมจะเชียร์พี่ทุกทาง ไม่ว่าพี่จะอยู่ หรือจะลาออก จะไปเรียนต่อ หรือว่าไปทำงานที่อื่น ผมเชียร์พี่อยู่แล้ว ถ้าไม่ใช่ขนลุกเพราะฉันนึกถึงบิวกินพีพี อะไรวะเนี่ยนึกถึงบิวกินไปเรียนเมืองนอก สำหรับทุกๆอย่างเลย เอาแล้วไงป๋าแกอย่ามาตื่นจังหวะนี้นะแกอย่ามาตื่นจังหวะนี้นะป๋าโอเคอ่ะแล้วป๋าตื่นมาได้มาเห็นหน่อยมากรี๊ดหน่อยเร็วโอ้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  ตลอด3 เดือนที่ผ่านมาผมกลายเป็นข้าวต้มกุยจริงๆ อย่างที่เผลอพูดไปในวันแรก เป็นจุดที่ดีนะ แต่ผมไม่ได้โง่ ผมไม่พร้อม แต่ผมกำลังเตรียมพร้อม ผมไม่เก่ง แต่ผมกำลังพยายาม ผมยังเด็กเกินกว่าจะต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนในชีวิต ผมเพิ่งเริ่มเรียนรู้หลายๆอย่าง และไม่ว่าต่อจากนี้ ผมจะยิ่งใหญ่ในแบบของตัวเองได้ไหม ผมคงไม่มีทางลืม3 เดือนนี้ได้เลย จบการฝึกงาน 5 ปีเลยเหรอ งั้นเรามาลองไล่กันดูทีละบอร์ดไหมครับ เช่น2 บอร์ดเนี้ยครับ มันเล่าเรื่องเดียวกันอยู่ ยังไงอะพี่นึกว่าถ่ายเหมือนกันเพราะเป็นซีนเดียวกัน ซีนเดียวกันครับ แต่ว่าวิธีการทำงานเนี่ยคนละแบบ เราจะเสียเวลาเพิ่มไปประมาณ3 ชั่วโมง งั้นเราลองทำแบบนี้กันดูไหมครับ เดี๋ยวเราจะไปเน้นที่ตัวโปรดักต์มากขึ้นแล้วก็ เจ๋งอะไรอันทำไมรอบรู้เยอะจัง เห็นหน้าป๋องเมื่อกี้ปะเงือบเลย ตอนที่พูดเรื่อง day for night night for day อะไรนั่นน่ะ เก่งมาก Day for night จะแสงในช่วงกลางวัน ไม่อย กลายเป็นกลางคืน ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ โถอย่าถ่อมตัวไรอันส่วนลูกพี่นะ4 ขวบนะพอถามว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรก็เอาแต่บอกไม่รู้ ไม่ต้องรีบหรอกครับพี่ ยังมีอะไรให้ลองทำอีกตั้งเยอะแยะ ถึงรู้ว่าตอนนี้อยากทำอะไร พรุ่งนี้อาจจะไม่เหมือนเดิมแล้วก็ได้ครับ ค่อยๆลองทำไปครับ เดี๋ยวก็รู้เองว่าอยากทำอะไร อ้าวไรอัน
แวะดูเครื่องปริ้นให้พี่หน่อยสิ แหมไรอันเป็นครีเอทีฟนะ ไม่ใช่ซัพพอร์ตไอทีใช้บ่อยเลยนะ ก็วันนี้พี่ไอทีเขาลา ได้ครับ เดี๋ยวผมลองไปดูให้ คือลูกค้านะก็ติดเทซะด้วยไง ขายงานอะไรไปนะ ขอใหญ่กว่านี้ขอเท่กว่านี้ โห เดี๋ยวนี้มึงอัปเกรดว่ะ มึงเริ่มบ่นลูกค้าเยอะขึ้นแล้วนะ รู้ตัวปะ ก็มันน่ารำคาญจริงๆนี่ว่า อยู่ที่นี่มา 3 ปีนะ โปรเจกต์เนี้ยวุ่นวายสุด เอาหน้า มึงบ่นมาทุกโปรเจกต์ แต่มึงก็ผ่านไปทุกโปรเจกต์นี่หว่าเฮ้ยมึงแค่นี้ก่อนนะ งานเข้ากูละ คือพี่พายคะลูกค้ารีบกลับอะค่ะ ก็เลยจะขอขยับเอาโปรดักต์ขึ้นมาถ่ายก่อน ขยับให้ได้ แต่ต้องถ่ายซีนนี้ให้เสร็จก่อน ต้องให้เวลาทีมอาร์ตเซตโปรดักช็อต ไม่อยากเล่นเกินไป นึกถึงตัวเอง นักแสดงเป็นยังไงบ้างคะ เดี๋ยวรอให้หัวหน้าพี่เข้ามาตัดสินใจอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ ขอโทษที่มาช้านะคะ พอดีรถติด ดูคนละออฟฟิศหมด อิจฉาไปเจอกันได้ไงอ่ะ อยากทำงานกับเพื่อนบ้างอะ คิดถึงอาหารกองถ่ายที่ไทยสุดๆ กลับไปกูจะกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อให้ยับเลย พวกนี้ที่นัดไว้อ่ะ ห้ามเบี้ยวนะเว้ย เดี๋ยวเฮาที่ถ่ายโฆษณาให้เราเนี่ยเขาจะพาผู้กำกับใหม่มาแนะนำนะเขาทำงานอยู่ที่ฮ่องกงมาหลายปี ก่อนหน้านี้ก็เป็นผู้ช่วยผู้กำกับมาตั้งนาน อุ๊ย คุณ ฝีมือดีเลยล่ะ คุณ สวัสดีทุกคนค่ะ เขาเลือกกลับมาสมัครงานที่เดียวกันปะเนี่ยเขามาเซอร์ไพรส์แฟนปะเนี่ย คนนี้คุณเจนนะคะผู้กำกับที่จะมาทำงานนี้ สไลด์อันใหม่ที่ส่งมาให้นี่คืออัปเดตแล้วใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ โอเคค่ะไลอ้อนเดี๋ยวพี่ส่งสไลด์อันใหม่ให้นะ ส่วนไทม์ไลน์อ่ะเดี๋ยวพี่ส่งให้อีกทีนึง เฮ้ยเดี๋ยว จะบอกนะ5 ปีหายไปเลยไม่รู้จักกันอะไรขนาดนั้น ขอคุยด้วยหน่อยดิ เขาต้องคุยกันทุกวันหรือเปล่า เอาไงงงฮะฝากตัวด้วยนะครับคุณครีเอทีฟ ผมเสียงฝากตัวพี่เจน พี่เป็นผู้กำกับแล้วนี่ เราดูโตขึ้นมากเลยนะ เปลี่ยนไปเยอะมากเลย มีอะไรที่ยังไม่เปลี่ยนไปบ้างไหมอ่ะ แล้วพี่เจนน่ะ มีอะไรที่เหมือนเดิมบ้างหรือเปล่า อย่าบอกนะ5 ปีคือไม่คุยกันเลยเหรอ ก็เหมือนเดิมทุกอย่างนั่นแหละ
ไมต้องนัดเช้าขนาดนี้ด้วยวันนี้ ก็คิดถึงอ่ะ อยากเจอไวๆอยู่ที่นู่นแล้วตื่นเช้าไปแล้วว่ารีบตื่น รีบออกไปเจอคนเพราะเวลาอยู่คนเดียวแล้วโคตรเหงาเลย เราทำไมไม่ติดต่อกลับมา คนรอก็รอไปเถอะ อ๋อมันหล่อจังวะ กลัวใจอ่อนกลับมาก่อนนะดิพอนึกถึงแกทีไรแล้วก็อยากกลับมาทุกทีเลยอ่ะ ขอศพได้ปะ คุณเจนต้องการมูดแอนโทนแบบไหนล่ะครับ เอาเป็นกาแฟดำไม่ใส่น้ำตาลครับ มูดแอนโทนแบบไหนไปน้ำใส่น้ำตาลคนละเรื่อง เมื่อกี้พี่ชื่อกาแฟดำมันคืออะไรวะ ก็มันนึกไม่ทันนะจะให้ตอบว่าอะไรอ่ะเนาะ อันนี้ไม่ใช่พี่เจนี่อัพชุมพล ส่วนพวกที่เป็นน้ำตกเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวเราถ่ายไปกินสกรีนเอาก็ได้ เพราะว่าเป็นภาพแค่ไม่เห็นอินเนอร์อยู่แล้ว คุณแล้วโอเคไหมครับ ก็ดีครับ เราไปโฟกัสที่ซีนที่เราขายโปรดักต์ดีกว่าครับ โอเค แล้วเรื่อง objective กลุ่มวัยรุ่นที่ให้มาเนี่ย ผมวางไอเดียไว้ว่าเป็นกลุ่มวัยรุ่นที่ไปเที่ยวทะเล ทางคุณแล้วว่าพอไหมครับ ทุกคนงงว่าทำไมต้องถามแต่ไรอัน เรื่องกลุ่มวัยรุ่นไปเที่ยวทะเลอ่ะคิดว่าพอนะคะ ทางคุณแล้วว่าพอไหมครับ ครับ ว่าแต่ไอเดียคุณเจนเนี่ยโรแมนติกมากเลย อยู่กับภรรยาคงหวานน่าดู อุ๊ย ผมยังไม่ได้แต่งงานเลยครับ หูไม่น่าเชื่อทั้งหล่อทั้งเก่งขนาดเนี้ยเนื้อคู่รออะไรอยู่เนี่ย นั่นสิครับ ไม่รู้ว่าเขารออะไรอยู่เหมือนกัน หล่อให้พี่กลับมานี่ไงโหยจะเคลี้ยงอย่าดมเข้ากล้อง หายไปไม่ติดต่อได้ไงวะ คือเราไม่รอเลยเนี่ยจะไม่จริงหรอกแฟนหล่อขนาดนี้ต้องรอแหละ พี่ใบหมอนไม่เห็นเคยเล่าเลยว่าพี่เจนจะกลับไทยอ่ะ พี่ใบหมอนก็ไม่รู้ จู่ๆอยากจะกลับมาก็กลับมา ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ แหมทำเป็นไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ มึงวิ่งไปดีใจในห้องน้ำเลยดิ ตอนเจอเขาอะ โอ้มึงของฝากจากญี่ปุ่นกูไปมา3 เดือนนะ ได้ซื้อวันสุดท้ายเนี่ย ขอบคุณนะ ตั้งแต่ไปเป็นอาร์ตไดให้หนังนอกเนี่ย ก็ไม่อยู่ไทยเลยนะมึงอะ บินนกเลย น้ำพาย แล้วพี่เจนกลับมาแล้วจริงเหรอ นี่ต้องให้กูเล่าอีกสักกี่รอบเนี่ย อยากรู้ว่า ก็มึงอะ สองคนนั้นเปิดบริษัทด้วยกันเหรอ พวกมึงเป็นแรงอีกเนี่ย เรื่องเดิมๆหึงหวง ไม่มีอย่างไอ้เต้นะคงมีมึงคนเดียวหลงผิดไปชอบอ่ะเลิกหึงอ่ะ เพื่อนมึงอะหึงกูไปกินข้าวกับลูกค้ามาตอนเที่ยงนะนิ่งนอนเย็น เดี๋ยวไปเอาของที่รถก่อน ไปป่าปากเสือ โอ้ โอ้พวกแกรู้ปะแบรนด์ที่พี่จูดี้ไปดูแลอะเงินโคตรเยอะ แล้วฉันบอกใครนะว่าฉันเป็นเด็กฝึกงานของพี่จูดี้นะเขาอิจฉากันทั้งนั้นเลยอะ มาถึงมึงก็พูดแต่เรื่องพี่จูดี้ นี่มึงไม่ได้กลับไปคิดอะไรแบบนั้นอีกแล้วใช่ไหม โหคิดอะไรล่ะวันๆนะตีแต่กับไอ้เต้แต่ตีกับมันอะก็สนุกสุดละ
เฮ้ยเพลงโคตรเก่ากูเคยส่งเพลงนี้ไป10เต้ตอนสมัยเรียนด้วยเอ้ยหรือว่ากูขอให้เต้แต่งงานเลยดีวะดีปะ มึงจะบ้าเหรอ มึงเป็นผู้หญิงก็ให้เต้ไปเป็นคนขอสิ หรือเต้มาขอจริง ไม่รู้ว่ะ หาเรื่องตีไปอย่างนั้นแหละแต่งไหม แต่งอะไรเราพูดนี่มันครบดิ แต่งยิงมั้ง แต่งงานสิ ลุคนี้คือแบบ แต่งงานกับเต้นะ เต้ไปทำบาซิเลียนโบรเอามาทำผมเรียบมาเต้หล่อเลยลูก เต้ดูคุณหนูคุณชายเป็นแบบโอ้โหราชนิกูล โอ้ยทำอะไรไม่เตรียมเพื่อนเลยวะไอ้เต้ติดต่อเลยค่ะ พี่โจอยู่ไหมครับ เดี๋ยวค่ะ ครับ พี่หมูอยู่ไหมครับ ใครเหรอคะ ขอโทษครับ ได้ค่ะ อันนี้25,000นิดไหมคะหรือว่า อ๋อ ได้ค่ะ ได้ ก็เดี๋ยวจ่ายหน้ากล้องหรือว่า โอ้ยไอ้เจนกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย คิดถึงมึงอ่ะนี่เริ่มงานใหม่ยังเนี่ยหรือยังพักอยู่อ่ะ ก็รับงานไปเรื่อยครับ ตอนนี้ก็ทำโฆษณาอยู่ อยากกลับมาเมื่อไหร่ก็บอกนะตำแหน่งอะไรก็ได้พี่คิดถึงทำงานกับมึงว่ะยังไม่รีบกลับนะ พ
เอ้ยนี่รอสัมภาษณ์ฝึกงานอยู่ใช่ไหมเนี่ยเอ้ยโทษทีพี่เลทเพราะว่าวันนี้มีเทสโปรดักต์ลูกค้านิดนึงต้องการฝึกผู้ช่วยผู้กำกับงั้นเหรอครับ แล้วทำไมถึงอยากฝึกผู้ช่วยผู้กำกับ ก็อยากอยู่ในกองนะ เอาเฮ้ย โอ้ไอ้พวกแผนกอาร์ตเล่นแบดกันโคตรเก่งเลยจริงจังกันมากเล่นกับกูหอบเลยเนี่ยนี่ทำอะไร อ๋อ ส่งงานเหรอเอารูปขวาล่างนี่ออกเลย เอารูปนี้ออกด้วย พี่โจ เฮ้ย สวัสดีครับ เจน โอ้โห สบายดีนะพี่ สบายดี เป็นไงบ้างเนี่ยครับ โอ้โหวันๆกูไม่ทำอะไรเลยเนี่ย ต่อแต่เลโก้ ชอบก็ทำไปเถอะพี่ มาเจอของชอบเอาตอนแก่เนาะ แต่มันก็ยังดีกว่าแก่มาแล้วไม่รู้จะชอบอะไรอะนะ ใช่ อย่างนั้นตอนนี้กูก็รู้แล้วว่ากูได้ต่อเลโก้ก่อนตายเนี่ยกูตายตาหลับแล้ว ดีแล้วพี่ เฮ้ย เป็นไงบ้าง 5 ปีที่ออกจากบ้านนี้ไป ก็ผมเหนื่อยมากเลยพี่ เหมือนต้องแบบเริ่มอะไรทุกอย่างเองหมดเลยอะครับ แต่มันก็ดีนะพี่ มันทำให้ผมเห็นตัวเองมากขึ้น ผมมีตัวตนในสายตาตัวเองมากขึ้น ผมคิดว่า ผมหลุดออกจากเงาพี่ได้แล้วนะ ผมรู้แล้วว่าผมต้องการอะไร ขอบคุณนะพี่ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างเลยนะครับ กูดีใจนะเว้ย ที่วันนี้กูเจอมึงเนี่ย ผมก็ดีใจเหมือนกันครับ ดีละ ดี ฝึกงานเหรอ ที่นี่พี่เข้าใจดี ไม่มีอะไรหรอก จะเจอพี่คนหล่อคนนี้ไหมอะครับถามพนักงานสิ ไม่ถึงอัน ไม่ได้ ของที่เรานะที่เรานะ เอาอีเจน พี่เจนอยู่ไหน มึงทับเขาอยู่อีกควาย ควาย เชี่ยโรแมนติกว่ะ เมื่อก่อนนะแม่งดูยังกับหมาทำไมไม่ชอบกันเร็วๆกว่านี้วะ ไอ้เจน ไอ้เจน มึงหายหัวไปไหนมาวะ เพื่อนกูเศร้าอยู่เป็นปีถ้ามึงทิ้งเพื่อนกูอย่างนั้นกูจะอยู่ให้เพื่อนกูไปหาแฟนใหม่ เอาที่หล่อกว่ามึง เก่งกว่ามึง อย่าทิ้งเพื่อนกูอีกนะเว้ย เข้าใจปะ เมาแล้วเก่งเลย พี่
แกว่าแก เจนก่อนเลยว่ะ ถ้าเต้นไม่ได้เลย ไม่ไปไหนแล้ว อยู่ด้วยกันนี่แหละ จะมีบ้างไหมแล้วผมก็พบพี่คือคนที่ผมตามหา เอ็นดูมาก ขอโทษนะครับโทษนะครับพี่สอนผมได้ไหมครับไอเรื่องความรักพี่ช่วยผมได้ไหมครับถ้าพี่รักผมบอกเลยว่าจะตั้งใจขอให้พี่สอนผมเรื่องหัวใจไรอันหลังเลิกงาน กรุ๊ปเงียบอีกแล้ว แล้ว อ่ะ อ่ะ พวกกูมีงานมีการทำเนอะ มึง น้องฝึกงานกูอ่ะแม่งเก่งเลยแต่ไม่มั่นใจในตัวเองเลยทำไงดีวะ เอ้า แล้วมึงมั่นใจขึ้นได้ไง ก็แชร์น้องดิ ว่ะ ส่วนน้องฝึกงานกูนะ กลัวกูชิป งงวะกลัวอะไร พาย ไม่รู้จริงดิ ปีนี้อ่ะเราได้น้องฝึกงานเก่งมากอ่ะ ส่วนของฉันนะ ยังเขียนค่ะค้าผิดอยู่เลย ตัวเองต้องใจเย็นๆค่อยๆสอนน้องนะ จ้า เจ้าเต้ พวกเราแม่งมาไกลว่ะ ภูมิใจ เห็นพี่เลี้ยงแล้ว ชื่อกลุ่มไม่ได้เด็กฝึกงานแล้วอ่ะ ไรอัน ไรอัน ครับพี่เจน จะออกได้ยังพี่รออยู่หน้าบ้านเนี่ย ฮะ ไปไหนนะ ก็ไปดูบ้านไง ไหนบอกอยากอยู่กับพี่ ไม่อยากอยู่ด้วยกันแล้วเหรอ ผมลืมไปเลยว่าวันนี้ เอาเธอรีบมา พี่จะรอ ดีแล้วให้ผมรอพี่ตั้งนาน พี่รอผมบ้างได้ปะล่ะ เดี๋ยวนี้มีต่อล้อต่อเถียง ตอนฝึกงานไม่เห็นเป็นแบบนี้เลย ทำตัวเหมือนพี่เลี้ยงอีกแล้ว ทำไม ไม่ชอบ เปล่า พี่เจนเป็นแบบไหน ผมก็ชอบหมดอะ ไอเด็กบ้า ตอนนี้รีบมาเหอะ ได้เลยครับ ที่รัก อะยกเลิกข้อความ อะไรอ่ะ ที่รัก โอเคครับ ที่รัก เสียงกรี๊ดเสียงปรบมือดังให้กับฝึกงานเทอมนี้รักพี่ได้ไหมขอโทษนะครับพี่สอนผมได้ไหมครับไอเรื่องความรักพี่ช่วยผมได้ไหมครับถ้าพี่รักผมบอกเลยว่าจะตั้งใจขอให้พี่สอนผมเรื่องหัวใจขอโทษนะครับพี่ช่วยผมหน่อยเถอะครับไอเรื่องความรักมันเป็นยังไงกันครับผมจะได้รู้สึกว่ารักเป็นเช่นไรขอให้พี่สอนผมเรื่องหัวใจจบแล้วครับ จบแล้วนะครับผม อ่ะ ตอนจบ The Trainee ก็จริงๆทุกอย่างมันก็เป็นไปตามที่เราคิดนะฮะทุกอย่างก็ออกมาทางนี้หมด แต่สำหรับรู้สึกว่ามันเบาไปหน่อยสำหรับพี่แอมนะเบาไปนิดนึงสำหรับตอนจบคือรู้สึกว่าด้วยความที่เป็นซีรีส์ของความเป็นเทรนนีเนี่ยคือที่เราคุยกันอยู่ตั้งแต่ EP ก่อนหน้านี้นะว่ามันมีความเป็นเรียลลิสติกสูง
คือมันรู้สึกว่ามันมีความเป็นจริงในชีวิตของการทำงานมนุษย์เลยก็ว่าไปแหละแล้วเขาพยายามจะเล่าแบบ simple ความรักที่มันดูเรียบง่ายความรักที่มันดูแตะต้องได้ความรักที่รู้สึกว่ามันอยู่ใกล้ๆตัวเราเพื่อนๆรักกันเห็นเพื่อนมาขอแต่งงานกันเห็นแบบว่าตัวพี่เจนอย่างเงี้ยกลับมาจากต่างประเทศมาอยู่กับไบรอันรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่รู้สึกเข้าถึงได้ใกล้ๆตัวเราแต่สำหรับพี่แฮมรู้สึกว่าพอมันอยู่ในรูปแบบของซีรีส์มันเล่าซะเรียลลิสติกจนรู้สึกว่ามันใกล้ตัวเกินไปจนมันแบบมันอาจจะทิ้งความแบบโมเมนต์ความหวานของการจะเล่าความรู้สึกของตัวละครหลักอย่างตัวเจนกับไบรอันไปนิดนึงคือมันก็เล่าแบบเรียบง่ายแหละว่าสองตัวละครรักกันรู้สึกดีต่อกันไม่อยากจะทิ้งกันไม่ไปไหนอีกแล้วอยากจะอยู่ด้วยกันแต่ความรู้สึกคือแบบมันขยี้น้อยไปหน่อยอ่ะยิ่งตอนที่พี่เจนอ่ะเหมือนกับว่ากลับมาในฉากที่คุยกับพี่โจแล้วก็รู้สึกว่าได้คุยว่าตัวของเจนเองอ่ะได้ผ่านอะไรมาบ้างเลยรู้ว่ามันก็ดูซิมเปิลมากเลยว่าผมได้ผ่านสิ่งนั้นมานะจนมันเหมือนกับแล้วฉากที่มันแฟลชแบ็กหรือให้เห็นว่าตอนสมัยก่อนตัวของเจนอยู่ตรงเนี้ยเข้ามาเด็กฝึกงานมันเป็นยังไงอ่ะเพื่อจะแฟลชไปที่ตัวของชื่อเรื่องคือเด็กฝึกงานถูกไหมแต่รู้สึกว่ามันดึงอารมณ์เราไม่พออ่ะเรารู้สึกว่าอาจจะเพราะมันไม่ได้อยู่ในโรงภาพยนตร์ก็ได้นะรู้สึกว่ามันแบบมันดึงความรู้สึกของเราไม่ได้ว่าเฮ้ยอันนี้คือแบบมันโคตรอิมแพคเลยว่าเจนได้เรียนรู้แล้วนะที่พี่โจอ่ะให้พี่เจนออกไปอ่ะให้ออกไปจากร่มเงาของพี่โจอ่ะแล้วกลับมาเจนก็คือในฐานะเด็กฝึกงานมาตลอดเหมือนกันเจนคือคนหนึ่งที่เหมือนเด็กฝึกงานของพี่โจมาตลอดเหมือนกันแล้ววันนี้เขาได้เดินออกไปแล้วกลับมาแล้วเก่งขึ้นแล้วเรียนรู้แล้วแต่มันแบบมันรู้สึกว่าเขาพยายามจะบิวให้รู้สึกว่าเรารู้สึกถึงความเป็นเจนที่เขาได้ผ่านอะไรมาแล้ววันนี้เขาเติบโตแล้วอ่ะแต่เหมือนเราแตะไปไม่ถึงตรงนั้นในความรู้สึกของเราอ่ะนะตอนที่เราดูนะแต่แบบถ้าใครรู้สึกมากกว่านี้ลองมาแชร์กันแล้วกันครับแต่ความรู้สึกของเราคือแบบมันได้อีกนิดอะมันเหมือนกับว่ามันอาจจะเพราะสิ่งหนึ่งที่พี่แฮมรู้สึกนะคือเรื่องอะใน EP สุดท้ายเหมือนเร่งและพยายามที่จะรีบเล่าเพราะด้วยความที่ผ่านมาเขาเล่าเป็นในหลายๆเรื่องหลายประเด็นและ EP นี้ก็ยังมีหลายประเด็นทั้งตัวของเด็กฝึกงาน5คนที่ต้องจบถูกไหมฮะรวมถึงประเด็นของแบบเจนที่เหมือนกับไปถูกคนเข้าใจผิดว่าขโมยงานมาแล้วก็ต้องเจนมาขอไปเรียนต่างประเทศอีกแล้วก็กลับมาอีกเพื่อจะมาบอกว่าฉันเป็นผู้กำกับมันเหมือนกับมีหลายเรื่องที่ต้องพรีเซนต์ใน EP นี้ด้วยความที่ระยะเวลาที่ให้มาคือ50นาทีมันสำหรับเรารู้สึกว่าถ้ามันบวกไปสักชั่วโมงกว่าๆมันจะมีพื้นที่เล่าหรือพื้นที่บิวอะไรในตัวละครของเจนหรือตัวมากกว่านี้รวมถึงความแบบเล่าความสัมพันธ์ของตัวเจนกับไรอันที่มันกลมกว่านี้มันแนบแน่นกว่านี้ถ้ามันจบเป็นเหมือนกับแบบโอเคทุกคนมันเป็นฝึกงานเนาะแต่มันไม่มีเวลาไปเล่าเลยว่าเพื่อนๆแต่ละคนมีทำงานอะไรกันไปแล้วบ้างมันอาจจะเล่าผ่านคำพูดอะไรบางๆแหละแต่มันรู้สึกว่ามันก็ให้เล่าผ่านสตอรี่เล็กๆน้อยๆว่าตัวของเต้กับบะหมี่ไปทำนั่นทำนี่นะมีวันไปเจอพี่จูดี้นะหรือว่าตัวของแบบว่าพายไปทำที่กองนะไม่รู้เป็นตำแหน่งอะไรด้วยซ้ำอาจจะเป็นผู้ช่วยผู้กำกับนะฮะหรือว่าตัวของป่าไปทำกองอาร์ตที่เมืองนอกอะไรเงี้ยคือมันรู้สึกว่ามันมีพื้นที่ให้เล่าแต่มันเล่าได้ไม่ละเอียดอ่ะมันเล่าแบบผิวๆแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าอ๋อโอเคก็แค่นี้เนาะก็คือเด็กจบงานเนาะต่างคนก็ต่างใช้ชีวิตเนาะแล้วก็เติบโตจนมันกลับมาถึง DNA ของความรู้สึกคือแล้ว The Trainee ฝึกงานเทอมนี้รักพี่ได้ไหมมันคืออะไรคือชื่อของมันอ่ะมันก็เหมือนกับความสัมพันธ์ของตัวเจนกับไรอันเนาะซึ่งรู้สึกว่ามันบางมากในการที่จะมาขยี้ตอนสุดท้ายรวมถึงความเป็นเด็กฝึกงานแล้วรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ impact พอในฉากที่ขอบคุณเด็กฝึกงานเรากับ impact ฉากนั้นกับคำพูดของพี่โจมากกว่าเพราะเราคิดว่าคำพูดของพี่โจอ่ะที่พี่โจเปลี่ยนไปเพราะพี่โจรู้สึกว่าคำพูดของฉันน่ะเคยกดตัวของเจนไว้แล้ววันเนี้ยฉันจะไม่พูดแบบนั้นกับเด็กฝึกงานอีกแล้วฉันจะบอกพวกเธอเก่งมากเว้ยพวกเธอทำดีที่สุดแล้วคือเขาระวังคำพูดตัวเองมากขึ้นแล้วว่าสิ่งนั้นมันกลับเป็นสิ่งที่พี่โจตกผลึกความคิดและพี่โจพูดมันออกมามากกว่าแต่กับเด็กฝึกงานอ่ะมันเหมือนกับเขาแค่แฟลชไปหาวันแรกที่มาสัมภาษณ์แบบเป็นเด็กไม่รู้อะไรเลยจนตอนนี้คุณเก่งขึ้นแล้วอ่ะไอความเก่งขึ้นแล้วอ่ะรู้สึกว่าไม่รู้สิรู้สึกว่ามันบิวได้มากกว่านี้ถ้ามันบิวได้ฉากที่เหมือนแบบว่าเฮ้ยป่านะได้ไปคุยกับหัวหน้าการเงินนะแล้วสุดท้ายวันนี้หัวหน้าการเงินจากคนที่แบบเกลียดเขากลายเป็นคนที่รักเขามากๆเลยถ้ามันเล่าด้วยความสัมพันธ์มาจะรู้สึกว่าเราอินกับความรู้สึกของเด็กๆฝึกงานที่จบแล้วมันมากกว่านี้เองมันเรากลับไม่รู้สึกว่าเฮ้ยเด็กฝึกงานมันแบบมันแค่เด็กฝึกงานแล้วก็ได้จบแล้วก็จบไปแต่มันกลับรู้สึกว่าเด็กฝึกงานมันรักที่นี่มากๆเลยมันแบบโอ้โหที่นี่ให้อะไรกับมันเยอะมากเลยเราไม่กลับไม่รู้สึกแบบนั้นเลยมันคือทุกอย่างที่มันออกมามันรู้สึกว่าผ่านคำพูดหมดเลยแต่เรากลับไม่เห็นในรูปของความเป็นภาพหรือความรู้สึกจริงๆเรารู้สึกว่ามันแบบ
มันขาด DNA ของเขาว่าเด็กฝึกงานไปหน่อยอ่ะเขารู้สึกคือเราอ่ะอำลาเด็กฝึกงานอ่ะส่วนเรารู้สึกว่ายังซึ้งกว่านี้อีกอ่ะแล้วเราเพิ่งเปลี่ยนเนี่ยเราเพิ่ง move จากสายงานเดิมมาอีกสายงานหนึ่งอ่ะแล้วแบบพี่น้องในสายงานของเราเองอ่ะก็คืออำลาเราอ่ะทำคลิปทำเลิฟอ่ะรู้สึกว่าเราซึ้งมากกว่าสิ่งนี้อีกอ่ะแล้วรู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำมันก็ simple เหมือนกันแต่สำหรับเรารู้สึกว่าเขาเล่าแบบผิดประเด็นไปนิดนึงอ่ะคือไม่รู้นะเราไม่รู้ว่าเราก็ไม่ได้เก่งอะนะแต่คือเขารู้สึกพอเราดูรู้สึกว่าเราไม่ได้อินกับตรงนั้นเฉยๆอ่ะเขารู้สึกคือถ้ามันแฟลชเป็นเหมือนกับแบบพี่ๆทุกคนน่ะแบบส่งน้องเด็กฝึกงานเนาะแล้วก็เหมือนกับว่าเขาก็เหมือนกับออกมาพูดในความรู้สึกของแต่ละหัวหน้าแต่ละฝ่ายหรือว่าเขาออกมาแฟลชในความรู้สึกว่าแต่ละคนมันได้เจออะไรมาระหว่างทางอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นความทรงจำดีๆมากที่เราได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันแล้วว่ามันอาจจะมีพลังมากกว่าการแค่ว่าให้พี่โจขึ้นมาพูดมันกลายเป็นพี่โจอ่ะเป็นคนที่มีพลังแล้วพี่โจเป็นคนตระหนักรู้หรือเป็นคนที่เข้าใจอะไรบางอย่างขึ้นมาเองมากกว่าที่เด็กๆฝึกงานจะเหมือนได้อะไรกลับไปอ่ะมันเป็นอะไรอย่างนั้นจริงๆแล้วไอ้ฉากที่มันสำคัญอย่างการอำลาฝึกงานมันก็เป็นฉากที่เจนไม่อยู่ด้วยแล้วเจนก็ออกมารับตอนท้ายแล้วออกมารับปุ๊บแล้วก็คือขอลาไปเรียนเมืองนอกเลยเขารู้สึกคือแบบเฮ้ยทุกอย่างมันไวไปหมดเลยอ่ะคือมันพอรู้สึกว่าพอมันไวขนาดนี้จนทำให้เรานึกย้อนกลับไปว่าเฮ้ยถ้าเอาพี่เจนไปเรียนเมืองนอกอ่ะเป็นตอนจบ EP ที่แล้วอ่ะแทนที่จะเป็นเหมือนกับว่าขโมยแย่งงานน้องฝึกงานอ่ะอาจจะ impact กว่านะคือเข้าใจปะคือเราเหมือนแบบถ้าเอาเรื่องแย่งงานน้องฝึกงานไปเล่า EP ก่อนไปเลยนะแล้วก็คือโอ้โหแบบจนแบบเจนต้องแบบรู้สึกออกไปโดนคำคอรหาเนี่ยแล้วเจนก็แบบว่ามาเจอกับไรอันเลยก็บอกว่าโอเคพี่จะไปเรียนเมืองนอกนะมันอาจจะแล้วก็จบตัวนี้ปุ๊บแล้วอาจจะ impact กว่าก็ได้นะแล้วค่อยมาแบบเปิดมา EP เนี้ยค่อยมาเล่าเลยว่าแบบพี่เจมอยู่เมืองนอกทำอะไรแล้วความที่สงสัยที่สุดคือตอนเจมอยู่เมืองนอกจะไม่ติดต่อกันเลยเหรอคือมันใจร้ายไปเปล่าคือคนเป็นแฟนกันตกลงเป็นแฟนกันแล้วรู้สึกดีต่อกันแล้วเลยบอกว่าแบบพี่มาขอไปเรียนเมืองนอกนะแล้วอะไรอันก็ส่งพี่จนสุดทางเหมือนกันแล้วสุดท้ายคือผ่านไป5 ปีนะเว้ย5 ปีแล้วไม่ติดต่ออะไรอันเขารู้สึกคือแบบเอาจริงๆนี่ก็เลวอยู่นะคือเข้าใจแต่ไรอันมันก็รออยู่แล้วแหละเจนก็คงจะรออยู่แล้วแหละแต่ความรู้สึกคือแบบถ้าเกิดไม่รอแล้วไม่รู้การรอนี่คือเมื่อไหร่มันรู้สึกว่าเพราะว่าคือมันรู้สึกว่ามันติดต่อกันได้มันคุยกันได้มันต้องคุยกันเรื่อยๆเลยนึกว่าเขาเป็นแฟนกันแล้วเหมือนแค่แฟนทางไกลเข้าใจปะมันต้องคุยกันตลอดมันต้องอัปเดตตลอดมันต้องรู้ว่าจะมามันถ้าสมมติว่าแกว่าพี่เจนกลับมาด้วยความแบบฉันเซอร์ไพรส์พี่เจนไหนบอกว่าพี่เจนจะไม่กลับมาอีก2 เดือนทำไมอยู่ดีกลับมาวันนี้เลยแล้วมันเซอร์ไพรส์รู้สึกว่าอย่างนั้นมันคือการที่แสดงให้เห็นว่าตัวละครได้คุยกันแต่นี่คือเฮ้ยอะไรเซอร์ไพรส์จริงๆผมไม่คิดว่าพี่เจนไม่เคยคุยกันมาก่อนเลยไม่คุยกันมานานมากแล้วจนพี่เจนกลับมารู้สึกว่าเฮ้ยเป็นไปได้เหรอวะคนมันเป็นแฟนกันแล้วมันเป็นแบบคบกันแล้วมันจะไม่คุยกันเลยเหรอมันแบบมันก็โหดไปนิดนึงเนาะในความรู้สึกความสัมพันธ์ของคนหนึ่งอะเนาะโอเคแต่ในมุมของตัวละครมันคงจะรอได้แหละมันรักกันมากแล้วฉันแบบขอเวลาฉันจะไปแต่คือแบบแล้วคุณมันติดต่อกับมันไม่ได้เลยกลัวจะแบบว่าถ้าติดต่อกลับมาแล้วอยากจะรีบกลับบ้านมันก็ไม่ใช่เหตุไหมอะเขารู้สึกคือแบบเหรอวะมันมีความในความแบบว่าหรอใช่หรออะไรเงี้ยมันทำให้พอตั้งแต่จุดนั้นน่ะพี่หลุดเลยพี่ไม่อินเลยพี่หลุดโฟกัสของตัวละครเจนกับไรอันไปเลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่ตัวละครมันจะไม่ต่อกันเลยอะแล้วความมาเซอร์ไพรส์ฉันก็ไม่เซอร์ไพรส์แล้วอะการกลับมาฉันก็รู้สึกว่ามันจะดีใจนะก็ดีใจแหละแต่แบบออฟหล่อมากออฟโคตรหล่อเลยทรงผมใหม่ที่แบบออกมาเป็นแบบกลับมาเป็นรุ่นพี่เนี่ยกลับมาจากเมืองนอกเนี่ยแต่เรากลับไม่ได้อินกับความเป็นเจนเลยอะเจนที่เหมือนกับไม่ได้เจอไรอันนานมากไรอันที่ไม่ได้เจอเจนมากเราไม่เห็นโมเมนต์ของความคิดถึงของการแบบ5 ปีที่รอเลยมันไม่เห็นของความแบบคือเรารู้สึกเห็นไหมไรอันก่อนหน้านั้นจะเป็นอะไรเขาจะมีความแบบว่าเดินอยู่บนแบบสวงสวรรค์เนาะแบบว่าเดินตัวลอยแค่แบบรักใครสักคนหนึ่งอะแต่นี่คือเขารักคนนี้มากๆเลยแต่รอคนนี้กลับมาในวันนี้เขาก็มาเซอร์ไพรส์มันไม่เห็นการช็อกไม่เห็นอาการโกรธไม่เห็นความรู้สึกคือแบบอะไรเลยอะแล้วมีแค่ออกมาพูดแค่ว่าแกหนีเอาไปเข้าห้องน้ำกรี๊ดใช่ไหมล่ะถ้าใส่ฉากนั้นเข้ามาให้หน่อยนะจะโหจะฝึกฟินกว่าเดิมมากแต่ไม่มีออกมาไม่ให้คำพูดความรู้สึกคือแบบหรอใช่หรอเนี่ยเราเลยไม่เข้าใจว่าทำไมเขาเล่าได้มันซิมเปิลขนาดนี้มันซิมเปิลไปปะวะมันมีคำถามนี้เกิดขึ้นนะโอเคอันนี้คือสิ่งที่แพมพูดถามว่าในการเล่าของเขามันสมูทไหมมันสมูทแหละแล้วมันทำงานภาพดีไหมดีแค่แสดงแต่ละคนเก่งมากเรารู้สึกว่าแต่ละคนเล่นดีมากแต่มันแบบทำไมมันเหมือนกับแบบคือถ้าสมมติ EP ก่อนมันดูมีความเป็นแบบม้าจะเป็นยูนิคอร์นแล้วว่า EP นี้เหมือนม้าหัวหักไงก็ไม่รู้EP จบมันเหมือนจบแบบไม่สุด
ความรู้สึกของพี่แฮมนะมันกลายเป็นคนที่สุดคือใครบะหมี่กับเต้อ่ะโอเคถ้าเราดูมา12 EP แล้วรู้สึกว่าตัวละครมันใช้ชื่อว่าฝึกงานเทอมนี้รับพี่ได้ไหมเนาะแล้วมันก็ขายความเป็นเหมือนเจนกับไรอันแต่เอาตรงๆเราดูซีรีส์เนี่ยเราพูดเลยว่ามันคือซีรีส์ฝึกงานเรื่องหนึ่งอะของสังคมฝึกงานสังคมวัยทำงานสังคมของการเรียนรู้ที่จะเติบโตมีความเป็นแบบ feel good มีความรู้สึกว่าฉันแบบได้เติบโตไปเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งได้ค้นหาตัวตนของตัวเองรู้ว่าตัวเองชอบอะไรไม่ชอบอะไรอะไรเงี้ยแล้วมันก็เล่าความสัมพันธ์หลายความสัมพันธ์ในที่ทำงานไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่ชอบรุ่นน้องหรือจะเป็นมากับแฟนมาทำงานด้วยกันคือมันหลากหลายความสัมพันธ์ไปหมดเลยจนรู้สึกว่านี่ไม่ใช่ซีรีส์ BL ไม่ใช่ซีรีส์ Y เอาสำหรับพี่แฮมนะมันคือซีรีส์ทำงานซีรีส์ feel good ที่มันแค่มีคู่ BL 1 คู่เข้าไปตรงนั้นเท่านั้นเองแล้วก็มีคู่ชายหญิง1 คู่แค่นี้เลยความรู้สึกมันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นการให้น้ำหนักมันเหมือนกับไม่ใช่โฟกัสไปที่ BL ขนาดนั้นแล้วมันก็ไม่ได้เล่าแบบความเป็นเล่าแบบขยี้ความเป็น BL ขนาดนั้นหรือเข้าขยี้ความเป็นความสัมพันธ์ของทั้งคู่แบบขนาดนั้นเพราะมันดูซิมเปิลไปหมดเลยจนความรู้สึกคือแบบการทำแบบนี้มันเหมือนแบบตกลงอ่ะคือเราจะชูหรือไม่ชูกันแน่จะเอาความเป็นตัวของเจนไรอันขึ้นมาไหมมันเหมือนแบบมันเลยทำให้รู้สึกว่าพอเราไปเล่าอย่างอื่นเยอะอ่ะมันเลยทำให้ความสัมพันธ์ของแทนที่จะเป็นตัวหลักอ่ะมันแบบถูกเล่าน้อยลงแล้วมันก็มาแบบอย่างเงี้ยมันรีบเล่าในตอนจบอ่ะผมรู้สึกคือแบบนิดนึงอ่ะแค่รู้สึกว่าไม่ชอบตอนจบเอาตรงๆนะครับผมชอบมาตลอดเลยอ่ะแต่รู้สึกพอมาเจอตอนจบรู้สึกแบบมันไม่ชอบขนาดนั้นนะมันไม่อินอ่ะโอเคแต่ก็ด้วยความที่11 ตอนที่ผ่านมามันก็มีความดีงามของมันแหละนะครับผมแล้วก็ตัวของพี่ออฟกันก็คือทำได้ดีแล้วน้องกันก็คือเล่นบทนี้ได้แบบว่ารู้สึกว่ามันไม่เป็นตัวเขาอ่ะมันไม่เหมือนว่ามันไม่เป็นคาแรคเตอร์ที่เราเคยเห็นเขาเล่นเรื่องอื่นมันเป็นอีกคาแรคเตอร์ใหม่ที่เขาดีไซน์ขึ้นมาซึ่งถามว่าออกมาโอเคน่ารักดีนะครับผมแล้วก็เขาเล่นออกมาได้เหมือนกับว่าเล่นออกมาได้เป็นเหมือนแบบเป็นคนที่ไม่รู้อะไรจริงๆเราชอบซีนหนึ่งจริงๆของ EP นี้คือการที่เหมือนกับว่าเป็นคำพูดของไรอันที่เหมือนกับว่าเราไม่รู้หรอกว่าเราจะแบบเป็นอะไรเราไม่อยากให้มาตั้งความฝันตั้งแต่ตอนเด็กๆเนาะว่าเราตอนเด็กๆจะเป็นอะไรเพราะสุดท้ายความฝันมันจะเปลี่ยนไปตลอดแต่อยากให้เรียนรู้มากกว่า learning มากกว่าเรียนรู้จนรู้สึกว่าเราเข้าใจว่าเราชอบอะไรแล้วค่อยไปหาความฝันจริงๆมันคือประโยคคีย์เวิร์ดสำคัญที่มันสะท้อนไปถึงทุกตัวละครเลยนะว่าแต่ละคนเรียนอะไรชอบอะไรทำไปก่อนแล้วค่อยรู้สุดท้ายว่าเราชอบสิ่งนั้นจริงหรือเปล่าถ้าไม่ชอบจริงได้ตัดไปแล้วก็ไปลองทำสิ่งใหม่ชอบค่อยทำต่อแล้วมันเป็นประโยชน์ที่คุยกับแบบว่าเนี่ยลูกพี่นะ4 ขวบไม่รู้จะทำอะไรทำไมไรอันเก่งจังเลยรู้นั่นรู้นี่รู้เยอะไปหมดเลยอะไรเงี้ยแต่เขาอาจจะเขาจะรู้เยอะคือเขารู้แล้วเขาชอบอะไรมาก่อนแล้วเขาเลยทำสิ่งนั้นอย่างด้วยแพชชั่นที่มันแรงกล้าความชอบมันเกิดจากการที่เขาได้รักคนหนึ่งความชอบมันเกิดจากการที่เขาได้ถูกหล่อหลอมด้วยสังคมที่น่ารักเพื่อนที่น่ารักมันทำให้เขากลายเป็นคนที่ครีเอทีฟที่เก่งขึ้นมาในตอนนี้อะไรเงี้ยแล้วว่าตรงนี้คือสิ่งที่รู้สึกว่าชอบในซีนหนึ่งของ EP นี้ก็ซีนนี้แหละซีนของการที่เขาได้ส่งต่ออะไรบางอย่างรวมถึงการที่พยายามเขาก็จะพยายามใส่แบบฉากเหมือนกันส่งต่อของแบบว่ากลับมาเนาะพี่เจกลับมาออฟฟิศเนี่ยทุกอย่างไม่เหมือนเดิมแล้วแต่ละคนที่เคยคุ้นเคยก็หายไปหมดแล้วออฟฟิศมันก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลาแต่สิ่งที่มันไม่เปลี่ยนเลยอ่ะคือความทรงจำที่เราเก็บไว้มันยังอยู่ตรงนั้นเสมอฮะงั้นอ่ะเวลาเราทำอะไรรู้สึกว่าไม่ว่าจะเปลี่ยนงานมากน้อยแค่ไหนครับผมงานเก่าๆมันคือไดอารี่ความทรงจำอ่ะแล้วมันคือสิ่งที่เราเติบโตและเรียนรู้มาเพราะฉะนั้นน่ะมันคือทุกๆอย่างในทุกๆที่เราทำอะไรก็ตามที่เราทำมันลงไปทุกอย่างมันมีความหมายแล้วว่ามันคือให้เหตุผลในจุดนั้นว่าไอสิ่งที่เราทำอ่ะความหมายของมันคือคุณค่าที่เราจะรักตัวเองมากขึ้นในอนาคตเพราะเรารู้แล้วว่าเราไม่ชอบหรือเราชอบอะไรเราเรียนรู้มากจนเราตัดสินใจได้ว่าเรารู้ว่าเราจะรับสิ่งไหนเข้ามาอยู่กับตัวเองแล้วอันนี้คือสิ่งแบบน่ารักมากๆรวมถึงการที่เหมือนกับพูดถึงว่าเราควรทรีตน้องๆแฟนคลับไม่ใช่แฟนคลับน้องเด็กฝึกงานยังไงอะไรเงี้ยเรื่องพยายามจะบอกนะถ้าใครที่แบบกำลังเข้าสู่วัยของความเป็นหัวหน้าคนต้องมีลูกน้องเราจะรู้ว่าเราคุยกับลูกน้องยังไงจัดการกับลูกน้องแบบไหนคุยแบบไหนใช้วิธีการแบบใดอะไรเงี้ยแต่ละอย่างมันก็เปลี่ยนไปหมดแล้วเพราะว่าเดี๋ยวนี้ทุกอย่างมันก็เหมือนกับไม่เหมือนเดิมเนาะระบบต่างๆมันก็ไม่เหมือนเดิมทุกอย่างมันสมัยใหม่ขึ้นเด็กก็เรียนรู้เร็วขึ้นเด็กเข้าใจง่ายขึ้น AI เข้ามาช่วยอีกมันก็ต้องมีวิธีพูดที่มันแตกต่างกันออกไปแต่สำหรับอย่างนึงที่มันไม่ต่างกันเลยคือความจริงใจempathy คือสิ่งสำคัญการเอาใจใส่เขาคือสิ่งสำคัญแล้วว่านี่คือสิ่งสำคัญในการที่จะดูแลคนที่เป็นyounger กว่าหรือคนที่เป็นรุ่นน้องกว่าเราได้นะฮะโอเคอะ
ก็ประมาณนี้นะครับผมกับซีรีส์12 ตอนกับฝึกงานเทอมนี้รับพี่ได้ไหมThe Trainee คิดว่าทุกคนน่าจะแบบมีมุมที่ชอบแตกต่างกันเนาะแล้วว่าเพื่อนๆพี่แอมดูก็บอกแต่ละคนก็จะชอบตรงนั้นตรงนี้ที่มันแตกต่างกันแต่ทุกคนจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าพี่ออฟจุมพลเรื่องนี้โคตรหล่อแต่ดูดิความหวานที่เขาออกมาแสดงเนาะกับความเป็นแบบเจนกับไรอันก็เป็นความหวานที่เบาๆนะไม่ได้ความหวานที่แบบว่าโอ้โหแบบอะไรมากๆถ้าเทียบกับ Cooking Crush เรื่องก่อนหน้านี้ของเขานี่คือดูดเดือดกว่านี้อันนี้เบามากนะครับผมสำหรับพี่แฮมโอเคก็ใครคิดยังไงเรามาคอมเมนต์กันแล้วกันนะที่ตอนจบแล้วนะครับผมแล้วก็ต้องฝากเอาไว้ด้วยนะครับกับ GMTV ที่ขอบคุณที่ผลิตผลงานดีๆอย่างนี้ออกมานะครับผมกับ The Trainee นะครับผมก็ถือว่าในแง่ของความเป็นอาชีพในแง่ของความเป็นออฟฟิศเรื่องนี้ตอบโจทย์ออกมาแล้วมันให้หลายๆอย่างมากๆในเรื่องของแบบนั้นโอเคครับผมแล้วก็หวังว่าจะเจอผลงานอื่นๆของออฟกันต่อไปอีกในอนาคตรวมถึงน้องๆทุกคนด้วยเนาะแต่ละคนก็จะมีสตอรี่ของตัวเองชอบตอนแบบเต้ตอนจบตอนแต่งงานมากคือแบบไปทำผมมาแล้วจากผมอยากศกก็เป็นผมตรงหล่อเลยไปเซเลนโบรเอาเป็นคุณชายราชนิกูลไปเลยโอเคปีนี้ GMMTV 2025 ที่จะประกาศคิดว่าเดี๋ยวเขามีออฟกันอีกเรื่องฉันว่ามีเอาไหมฉันว่ามีเล่นกันจนกว่าจะแบบไม่อยากเล่นฉันว่าจนแบบออฟจะแบบผมแก่แล้วผมอยากเล่นแล้วรอดูฉันว่ามีรอดูนะครับผมแต่ถ้ามีก็รีแอคเหมือนเดิมโอเคก็ขอบคุณอีกครั้งวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามได้ทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แพมไปก่อนนะครับเจอกันใหม่เรื่องอื่นๆในอนาคตไปแล้วบ๊ายบาย